สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์ฟอร์ซาวด์ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงที่ถือว่าเป็นคุณภาพระดับโลกอีกหนึ่งแบรนด์นะครับนั่นคือ CODA Audio ซึ่งเป็นแบรนด์สินค้าจากเยอรมนีนะครับพูดถึง CODA Audio เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อในประเทศไทยเท่าไหร่ครับแต่ว่าโปรดักต์เขาเนี่ยมีมานานมากๆแล้วก็คุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยอันนี้คือลำโพงนะครับตัวนี้เป็น Space by CODA Audio แล้วถ้าเกิดเราดูด้านข้างเนี่ยมันจะรูปทรงแบนๆนะครับเป็นลำโพงที่เราติดผนังติดฝ้าได้แล้วมาดูตรงนี้อีกอันหนึ่งไอ้นี่คือลำโพงตัวเดียวกันสามารถเอาภาพวาดเอาอะไรพวกเนี้ยแปะข้างหน้าลำโพงได้เลยโดยที่ฝังลำโพงลงไปในผนังหรือเพดานแล้วให้มันแนบไปกับอินทีเรียทำให้ห้องเนี่ยเกิดความสวยงามนะครับสำหรับใครที่อยากได้ห้องที่มีเสียงแต่ไม่อยากเห็นลำโพงต้องนี่เลยครับ Space by CODA Audio นะครับนี่เป็นเทคโนโลยีของ CODA Audio นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีลำโพงไพซอสนะครับรุ่นHOP นะครับตัวนี้เป็นรุ่น5นิ้วเล็กๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเสียงดีมากมี5นิ้วแล้วก็8นิ้วตัวนี้จะเป็น8นิ้ว1ดอกแล้วก็เป็น8นิ้วแบบ coaxial แล้วก็มาตัวนี้ครับ12นิ้วเป็น12นิ้วคู่นะครับปากคอนเนี่ยโรเตทได้ตัวนี้เป็น60 คูณ 60 องศานะครับให้ความดังสูงสุดถึง144 dB แล้วก็ถ้าเป็นตัวปากคอนที่เป็น90 60เนี่ยก็จะให้ความดัง142 dB นะครับความพิเศษของมันคือตะแกรงเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับสามารถถอดได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวปากคอนก็ถอดได้เหมือนกันแม่เหล็กแข็งแรงมากนะครับถอดออกมาแล้วก็เราก็ทำการโรเตทนะครับแล้วก็แค่แปะใส่เข้าไปโอ้มันดูดแรงต้องเล็งแค่นี้นะครับบอกเลยว่าเสียงดีมากแล้วก็นอกจากโคดาเขาผลิตตัวลำโพงแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีตัวโปรเซสเซอร์แล้วก็โปรแอมของเขาเองด้วยนะครับซึ่งทำมาทุกอย่างเนี่ยทำรีเซ็ตแมทกับลำโพงของ CODA Audio ทั้งหมดนะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศไทยโดยบริษัท Modern Solution Plus นะครับสำหรับโปรแอมคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งที่ทางไลฟ์ฟอร์ซาวด์อยากจะแนะนำนะครับก็คือแบรนด์สัญชาติอังกฤษก็คือ MC2 นี่ถ้าใครเรียนฟิสิกส์ก็จะคุ้นๆนะครับ MC2 ที่เขาเป็นสมการที่เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการระเบิดอันเนี้ยเขาไม่ได้มาทำระเบิดเขาทำโปรแอมนะครับเป็นโปรแอมไฮเอ็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งมีหลายรุ่นมากนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเดลต้านะครับที่นำมาโชว์อยู่เนี่ยก็จะมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบที่มีตัวเขาเรียกว่าโปรเซสเซอร์ในตัวนะครับก็จะมีเดลต้า50เดลต้า80แล้วก็เดลต้า120นะครับกำลังวัตต์ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับส่วนเดลต้า120เนี่ยกำลังวัตต์สูงสุดนะครับอยู่ที่8 โอห์มอยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับเป็นตัวใหญ่2 channel ตัวนี้จะเป็น4 channel นะครับก็มีโปรแอมทั้งแบบทัวริงแล้วก็สำหรับงาน installation ติดตั้งนะครับครบทุกโซลูชันสำหรับที่เอาไปไว้ใช้กับตัวลำโพงยี่ห้อต่างๆได้นะครับตัวนี้เป็น MC2 แล้วก็ MC2 เนี่ยก็จะจับมือกับเขาเรียกเป็นบริษัทที่เมิร์จรวมกับ XTA ที่เป็นบริษัทที่ทำโปรเซสเซอร์นะครับซึ่งเรามาดูข้างหน้าตรงนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นทางโปรเซสเซอร์ของ XTA ซึ่ง XTA เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศอังกฤษนะครับก็เขาเก่งมากๆเรื่องการทำโปรเซสเซอร์ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโปรเซสเซอร์ระดับโลกนะครับเบอร์ต้นๆของโลกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น XTA ที่เป็น Power Amp แล้วก็มีแอมในตัวรุ่น DBA 100นะครับกำลังวัตต์สูงสุด8 โอห์มเนี่ยอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับแล้วโหลดได้ถึง2 โอห์มนะครับสำหรับ2 โอห์มเนี่ยกำลังวัตต์ได้สูงสุดถึง 3,500 วัตต์นะครับแล้วก็ Built-in XTA ที่เป็นโปรเซสเซอร์เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว4 channel นะครับสามารถเอาสัญญาณเข้าไปได้4 channel แล้วก็เวลาเราใช้กับระบบใหญ่ๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีแอมป์ที่เป็นโปรเซสเซอร์ในตัวทั้งหมดก็ได้ก็คือมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็เราใช้แอมป์ที่เป็นของ XTA รุ่นธรรมดาที่ไม่มีโปรเซสเซอร์เนี่ยสามารถเอาแบบช่องเอาต์พุตที่ผ่านโปรเซสเซอร์ของ
แอมตัวแรกเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ไปลิงก์เข้ากับ Input ของแอมที่เป็นอนาล็อกธรรมดาก็ได้จะใช้ของ XTA หรือเป็นของ MC2 ก็ได้นะครับก็คือเป็นในภาพรวมของ Product XTA แล้วก็ MC2 นะครับซึ่งบอกเลยว่าโปรดิวเซอร์เขาเสียงดีมากๆนะครับก็สมัยก่อนก็ลำโพงดังๆแบรนด์ระดับโลกเนี่ยใช้พรีเซตแล้วก็ทำพรีเซตในโปรเซสเซอร์ของ XTA เกือบทั้งหมดนะครับวันนี้ก็เขามาเทรนนิ่งแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ Yeah, hello everyone in Thailand. Happy to be in Thailand. My name is Paul Ward and I am the Global Sales and Business Development for CODA Audio since the last 15 years. I've been setting up distribution all around the world actually. And here in Thailand, we're working with Modern Solutions as our representative distributor, and we're really happy. And I'm going to take a moment to explain what is the difference between CODA and another loudspeaker. Because generally speaking, when we look at these speakers, we look, okay, this is a CODA speaker and this is a competitor speaker. What is really the difference? And in order to explain the real difference between CODA and a general manufacturer, I'm going to show you this product here. This product is called Space by CODA. This was designed for the architectural environment. So this could be used in a cafe, in auditoriums, in a theatre, in a museum, many places where architecture is important and the visual is important. Now, this product itself explains the difference between the CODA and a conventional manufacturer. What CODA do, we imagine the environment that we want the product to be used. So in this case, we want to create, here I can show you, we want to create a painting. We don't want it to be seen as a speaker. But in order to achieve that, we have to come back to technology. Other manufacturer will purchase components from a component supplier. CODA is actually develops the driver technology as well. And all of this driver technology is patented innovation and unique design by CODA. It allows us, and you can bring your camera around here, we have a 7 centimeter deep speaker. And you can see here that the magnet assembly is on the front of the speaker, not on conventionally the back of the speaker. So CODA have an innovative technology which allow them to create a product to fit the environment. When you're looking here, we still have the unique technologies, patented technologies in all of these products. But it allows us, through the technology, to build very small, compact products which are very lightweight, but they are not compromised in terms of audio fidelity or power. Then we can scale them up for different applications, up to line array concert. But inherently, the transducer design is really the clever part of CODA, and it's what makes us different from another manufacturer. Hi, it's great to be here with Modern Solutions at this demo day. I'm Richard Fleming, I'm from XTA and MC2, and I'm just going to give you a quick history on MC2 and XTA. Basically, both companies are around 32 years old now. XTA was started by a bunch of engineers very focused on DSP technology. And XTA, MC2 was started by Terry Clark and Ian McCarthy, very focused on MC2 technology. Both companies merged, combining their technology in around 2007, 2008. And this made good sense because it meant that MC2 could put XTA, DSP in their amplifiers, and that's what you see in front of us, basically. And in the early days, processors like the DP226 changed the world. It was such a groundbreaking digital processor at the time, and we were doing stuff like sub-sample rate, basically delay adjustments, way ahead of everybody else. And just there's certain things
about the way DSP works, anybody A-B'd XTA processing like the DP226 or the DP200 with other processors at the time, all of a sudden sound systems came alive. So here today we've got those algorithms which we sold hundreds of thousands of DSP processors and are much emulated here in our Amson processing today. That completes a short history on XTA and MC2 สำหรับใครที่สนใจสินค้า XTA แล้วก็ MC2 ติดต่อได้ที่ Live for Sound นะครับทั้งหมดเนี่ยนำเข้าโดยบริษัท Modern Solution Plus นะครับที่เป็นดิสทริบิวเตอร์และก็ตัวแทนอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ